สวัสดีครับอยู่กับผมรถดำซิ่งดินด่วนนะครับผมโอ้โหวันนี้เดินทางไกลครับมาเขตสุรินทร์นะครับมาวิ่งดินนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าใครมาบ้างนะครับนี่ครับอาทีใครอีกคันหนึ่งครับมา3 คันครับวันนี้นี่ครับตาน้อยครับตาน้อยก็มาครับแต่ตอนนี้เราหลงทางอยู่นะครับเดี๋ยวต้องหาทางไปครับวิ่งเอาฮะฮะเมนตี้ท่าซอยนี่เองบ้านน่าจะเส้นทางนี้แหละครับตอนนี้เราหลงทางอยู่ครับเดี๋ยวไปข้างหน้าอีกเรื่อยๆครับเดี๋ยวขึ้นรถก่อนครับนี่หรือเปล่ามาตามเดี๋ยวถามก่อนนะมีรถดินวิ่งอยู่ข้างในบ่ครับมีรถดินวิ่งข้างในบ่ไม่ฮะรถดินนะครับทางนั้นนะทางนี้บ่พาเข้าไปทางนี้แหละอ๋อไกลไหมไปเลี้ยว2 เลี้ยวนี่แหละอ๋อครับไปครับน่าจะเส้นนี้เลยครับตอนนี้อยู่เขตสุรินทร์อยู่ครับไปวิ่งกับทีมงานไหนเดี๋ยวไปดูกันไหนเนาะทางวิ่งก็วิ่งได้อยู่นะถ้าวิ่งนี่ก็วิ่งได้อยู่เกียร์4เกียร์5เนี่ยรูดเลยครับปืดทักทายหน่อยสิไหนอยู่ไหนวะยังไม่เห็นรถแบ็คโฮเลยอยู่ตรงไหนวะมาไกลซะด้วยสิจากบ้านกรวดมานี่ก็26 กิโลครับไกลไหมล่ะ26 กิโลใช้น้ำมันประมาณ100 บาทเข้าป่ายางเลยว่าวันนี้วิ่งเข้าแต่ป่ายางครับตรงหรือเลี้ยวเนี่ยน่าจะเลี้ยวหากินแต่ในป่ายางไหนอยู่บรรยากาศดีเหลือเกินครับทีมงานเราเสียตินโมแต่ทำงานปากบ่อครับก็เลยมาวิ่งที่อื่นก่อนไหนจอยืนไหนครับลูกพี่นั่นหรือเปล่าเจอแล้วโอ้ตรงนี้ไม่มีที่หลบกันเลยว่ะงานดินก็อย่างนี้แหละครับบางทีอยู่กับที่ก็ไม่ได้ครับต้องทะเลถลายมั่งครับ ตรงไหนมีงานพอไปได้ก็ไปครับแต่งานตรงนี้เห็นเขาบอกว่าเหลือ140 บาทนะเข้าตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวนะน่าจะเลี้ยวนี้นะครับมีรอยรถเลี้ยวอยู่เนี่ยเลี้ยวตรงนี้หรือเปล่าวะ
รอยรถวิ่งอยู่ครับเนี่ยมีรอยรถไถทำทางอยู่น่าจะทีมงานนี้แหละมีน้ำมันให้ใส่หรือเปล่าเนี่ยงานนี้จะวิ่งสู้ตาน้อยได้หรือเปล่าครับตาน้อยสายจวดเลยเนาะนี่รถไถเพิ่งทำทางแล้วเนี่ยน่าจะลอกนาครับลอกหน้าดินนี่ไงเฮ้ยมาผิดทีมงานหรือเปล่าวะ ใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เข้าทีมงานผิดนะเนี่ยอุ้ยใครมาทำทางอย่างเงี้ยทำไมเกลียดทางแบบนี้เนี่ยมาผิดหรือมาถูกแล้วนี่มีแมคโครโอ้ถูกแล้วครับถูกแล้วโอ้รถหนักก็เข้าฝั่งนี้รถเบาเข้าฝั่งนี้โอเคครับรู้เรื่องครับนี่ครับทักทายหน่อยสิโอ้เขาใส่ดินแล้วนี่ว่ะโอ้เดี๋ยวผมจอดก่อนนะนี่ครับทีมงานสาครครับโอ้โหกูนอนนาอีกแล้วถึงแล้วครับโอเคเดี๋ยวลงก่อนโอเคครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะตักใครยังเดี๋ยวใส่น้ำมันก่อนไอ้เฮ้ยใส่น้ำมันไหมอ้าวรถเองต้องใส่ด้วยเหรอนี่ครับรถทีมงานเขาจอดกินข้าวเหรอกินข้าวเหรอโอ้กินข้าวก่อนมาขับไปเติมน้ำมันอยู่นู่นน่ะไปเติมน้ำมันอยู่นู่นนี่ครับกินยังครับรอพี่มาเลยโอ้รอพี่อีกทีมงานสรครับนี่อันนี้ก็รถเสียอยู่กำลังไปซื้ออะไหล่อยู่ครับนี่ซูมิโตโมครับนี่รถสรก็อยู่นี่ครับโอ้โหอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ อันนี้รถอะไรครับเนี่ย3 ล้ออันนี้3 ล้อขนเสบียงเหรอ ฮะ โอ้มี3 ล้อขนเสบียงด้วยครับนี่รุ่นไหนวะเนี่ยแชมป์เหรอเดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อนนี่เดี๋ยวเติมน้ำมันตรงนี้ครับนี่มีถังน้ำ1,000 ลิตรด้วยนะโอ้โหอันนี้มีน้ำไว้ใช้นี่ไอ้เฮงน้ำมันอยู่นี่เดี๋ยวให้มันไปเอาฟูโซ่มาเติมด้วยเฮ้ยไปเอาฟูโซ่มาให้ด้วยทำไมหน้าตาเหมือนเหนื่อยนี่ทำอะไรมาเองไปทำอะไรมาทำไรมีแรงไหมเนี่ยเติมกลอนหนึ่งอ๋อต้องดูดก่อนดูด3 กลอนเลยเดี๋ยวไปดูกับข้าวก่อนนะได้อะไรเนาะ
ได้อะไรกินเนาะวันนี้ได้อะไรกับข้าวครับโอ้น่ากินมากเลยมาโอ้โหนี่ของโอ้มีสะเดาด้วยของโปรดเลยครับน้ำพริกกินข้าวก่อน แล้วสรอไปไหนเนี่ยรอไปโคราชไปเอาอะไรโคราชมายังก็ยังส่งรถทัวร์ไปรออยู่โคราชโอ้แต่เมื่อคืนกินข้าวกันครับกินข้าวกันตัก2 คันนี่ฮะตัก2 คันเลยนี่ครับวันแรก2 คันอยู่วันนี้คันที่ตายที่โกลอยโอ้ได้ข่าวว่าคันนี้ซ่อมหมดเยอะแล้วเนี่ยฮะโอ้ยเย่เนาะดูน้ำมันก่อนจีปีดขันเนาะขุด2 คันเต็มถังวันหนึ่งไม่หมดหรอกมั้งกะลอน1เนาะฮะกินน้ำมันเดิมเลยยิงไงแล้วแต่เดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จก็กินข้าวครับเติมคนละกะลอนก็พอแล้วน้ำมันเยอะดิได้ไหม2 เที่ยวได้อยู่มา2 เที่ยวเรียเดี๋ยวมาทำไมน้ำมันหมดบ่ประมาณเที่ยวไปเที่ยวบ่ประมาณ2 เที่ยวได้กี่ถังแล้วเพิ่งออกมาบ่อ๋อน้ำมันหมดอ๋อโอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยววิ่งได้อยู่ดับเครื่องเลยกินข้าวก่อนมากินน้ำพริกโมเอาใบซันนี่ครับกับข้าวของเราโอ้โหน่าอร่อยมากเนี่ยมันต้องกินแบบนี้นี่ตามเองใช่ไหมน้ำพริกโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนตอนนี้พากันอิ่มหมดแล้วครับเหลือผมคนเดียวกำเลยกับข้าวอร่อยครับเลยกินชาเขาโอเคครับตอนนี้ก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยครับเตรียมตัวทำงานครับทำการขาดไหมหิงขาดไหมเดี๋ยวให้ฮีเจอทำกันก่อนพอไหมโอ้ยเผ็ดว่ะกินน้ำพริกมาเผ็ดทีมงานนี่ข้าวของเยอะมากเลยนี่ครับรถสอรอครับคืออะไรผมต้องคืออะไรมันจะมาหอดเพราะว่าหอดต้องเหยียบเบรกเรารอเมื่อวานน้ำมันตันฮะผมข้างทางคันไหนสอรอน้ำมันตันโอ้ยไม่ใช่ทำปั๊มมาใหม่เหรอโอ้เขาทำมาใหม่เป็นประจำเอ้ยสอรอดิได้ข่าวว่าจะวางโบด้วยไหมเหรอครับของมาถึงแล้วยังไม่ได้นี่นะครับเป็นซูมิโตโมที่ตัวนี้อะไรเสียนะเฟืองสวิงบ่มอเตอร์สวิงครับมอเตอร์สวิงพังครับคันนี้สมหมดไปเยอะแล้วเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่าวะ210ครับ210โอ้ไม่ใช่โอ้ซาร่า
ซื้อมา200,000 กว่าครับซ่อมก็หมดเกือบแสนแล้วครับคันนี้นี่เป็นรถไถทีมงานครับคันนี้ไม่ใช่ติดเทอร์โบด้วยเหรอ ใช่ครับรถบ้านแกสบูทุกคัน โอ้ยขนาดเบาะยังแต่งเลยครับ เดินพิตตี้ครับยังไม่ได้ติดครับ ทาง ทะเลด้วย อันนี้ยันมาใช่ไหม EF 453 TLX เพิ่งเคยเห็น หันหน้าสไลด์ครับหันหน้า สไลด์ได้ด้วยเหรอพันหน้า ได้ครับซ้ายขวาครับ โอ้ธรรมดาที่ไหน รู้ท่าทิศไหม สไลด์ได้ด้วย สุดยอดเลยว่ะนี่ทีมงานเราต้องทำอย่างนี้อันนี้มันแยกปั๊มเหรอฮะ ปั๊มเดียวครับ ปั๊มเดียวกันเหรอ ใช้คนละที อ๋อ ใช้พร้อมกันไม่ได้ นอมเด้อ แต่สไลด์มันดันเข้าดีเวลาดันเข้าบ้านดันในเอียง ใช่มันดันได้แบบที่แคบๆโอ้โหท่อเขา ตั้มผ่านมันติดดันไปเลยนะแต่เราปั๊มอยู่เนาะ เป็นไงอ่ะโหดไหมคันนี้ตาน้อยนี่อยากได้เลยใช่ไหมเนี่ย ฮะตาน้อย อยากได้ไหมเอาไปทำไอ้รถไถที่บ้านรุ่นอะไรนะคูต้า36บ่อ๋อ32 แต่ว่าเราก็ทางเดียวป่ะ ลุยครับเริ่มงานได้ครับแหมอาทีนี่จะเอาคิวแรกเลยนะเนี่ยกระโดดโอ้ไงกรุ๊ปโอเคครับเพื่อนๆครับเริ่มงานได้ครับอยู่กับมาร์ค 2 ครับ SK อะไรนะ045ครับรุ่นเดียวกับเสียตินนั่นแหละรุ่นนี้ใช้ดีครับนี่มาลองนาบางๆเองครับไปดูหน่อยสิถอยมาถึงจะลอกบางแต่ก็เต็มเร็วนะครับเนี่ยลอกประมาณ30 เซนได้อยู่อันนี้เอาแต่หญ้าไปหรือเปล่าเนี่ยเที่ยวแรกของเราครับมากัน3 คันเนี่ยไปโอ้ยังครับยังงานนี้เหลือ140 บาทครับถือว่าแพงครับไปตั้งคลาสใหม่ยังวะเมื่อวานนี่เวลาใส่เกียร์นี่กึกเลยนะรถสลที่ใครขับเนี่ยต่อไปเขาคิวตาน้อยครับตาน้อย175วันนี้ตาน้อยบอกว่าจะเอาสัก30 เที่ยวครับจะไหวหรือเปล่าตาน้อยไปใครขับคันนี้เนี่ยเจ้าของไม่อยู่นะครับเจ้าของไปซื้ออะไรอยู่ครับจวดครับยาวไปครับไงกุ๊บ
ก็เป็นทีมงานของสรนะครับ ทีมงานแม่สรครับทีมงานแม่สาวรักนั่นเองครับโอ้นี่ครับคนขับรถสรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรนะฮะหมูโอ้ยใช่ที่พี่โทรหาเมื่อกี้ไหมนั่นแหละไปไปขับฟูโซ่มาให้หน่อยวะลองดูเอาไปเร็วเป็นไปลองดูเกียร์เดก้าเกียร์อีซูลองดูแล้วจะติดใจ คนขับรถแบ็คโฮก็เป็นน้องชายของสาวรักครับเป็นน้องชายทีมงานครอบครัวครับเห็นไหมขับง่ายจะตายไม่ต้องลงเดี๋ยวขับไปจอดตรงนู้นเด้อใช้หน่อยดิเที่ยวเดียวเองใกล้ๆครับโอ้ใส่ดินผมชอบมากเลยครับมาร์คทูนี่คือใช้งานดีครับเร็วทนใครอยากเล่นแมคโครนี่มาร์คทูนี่สุดยอดแล้วครับเอามาใช้งานตักดินขายนี่ถือว่าทนทานครับการซ่อมบำรุงนี่ก็ถือว่าประหยัดครับไม่แพงตอนนี้ก็เวลาประมาณ8 โมงเช้าครับเที่ยวแรกของวันนี้น้ำมันก็ยังไม่ได้เติมครับน้ำมันยังไม่มาเลยเนี่ยจัดมาครับจัดมาหนักๆครับทีมงานสาครโอ้ยเดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกว่าเป็นยังไงว่าขับฟูโซ่ใส่ดินก็งานเที่ยวธรรมดานี่เลยครับเดี๋ยวเขารออยู่เขารอพาไปเทอยู่ครับอ๋อตรงนั้นแหละthank you เป็นไงครับนิ่มไหม ฮะนิ่มอยู่ใช่เปล่า มาเอารถสอรอมาไงกุ๊บเลยดินนี่ก็เป่ากรองกันที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปที่เทนะครับเห็นไหมใช้ดีไหมมาร์คทูเห็นไหมดูการทำงานของเขาดิเนี่ยใช้ดีจริงๆทำไมสรไม่ซื้อรุ่นนี้มาใช้วะไปซื้ออะไรรุ่น60มานะโอเค
ครับเดี๋ยวเราจะไปเทดินกันครับผมตอนนี้กำลังรอตามตูดล็อกกี้ไปอ่ะน้ำมันก็ยังไม่ได้เติมเลยครับไปได้ครับระยะทางก็น่าจะประมาณไปกลับน่าจะประมาณสัก4 โลได้นะไปกลับ4 กิโลได้ไปกลับ4 โลเอาตีไป5 โลครับไปกลับ5 โล140 บาทก็ถือว่าได้ราคาดีนะครับวันหนึ่ง20 เที่ยวน้ำมันก็น่าจะไม่ถึง1,000หรอกน้ำมันก็ประมาณ700-800ครับขับแบบเซฟตรงนี้เป็นเขตดงรักครับอ้อยนี้เมื่อไหร่จะตัดเนี่ยน่าจะได้เวลาแล้วนะเดี๋ยวดมดากตาน้อยก่อนดมดากเที่ยวเดียวครับจากบ้านกวดมานี่26 กิโลครับอ๋อไม่ไกลหรอกต้องสังเกตที่หลบกันนะครับเนี่ยว่าหลบกันตรงไหนแต่น้อยเริ่มใช้ความเร็วแล้วนะครับตอนนี้เกียร์ 4แล้วครับผมเกียร์ 4ได้ครับเห็นทีมงานบอกว่าวันหนึ่งวิ่งได้20 กว่าเที่ยวครับต้องรอชมครับต้องรอดูว่าจะได้หรือเปล่าคันนี้ไปเทเพิ่งกลับมาครับได้แล้ว2 เที่ยวคันนี้ต้องพยายามหาที่หลบนะครับตอนนี้ต้องมองหาที่หลบแล้วตรงนี้ก็หลบได้ตรงนี้ก็หลบได้ออกจากบ่อมาประมาณ800 เมตรครับถึงลาดยางติดรถอะไรเนี่ยโอ้ติดรถไถครับไปทางไหนวันนี้เรามาหากินไกลพอสมควร
วิ่งเข้าหมู่บ้านโคกกลางบ้านโคกกลางครับบ้านโคกกลางตำบลโคกกลางสุรินทร์นะครับดงรักโคกกลางเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะครับเข้าหมู่บ้านเลยแล้วเข้าไปเส้นใหญ่ครับนี่อ๋อเส้นนี้มันจะไปทะลุบ้านตานีนี่หว่าโอ้นึกว่าตรงไหนอันนี้เลี้ยวไปนี่ก็จะไปลงรักครับเลี้ยวตรงนี้นะครับไปกลับ5 โลได้อยู่นะไม่ถึงครับไปกลับ4 โลครึ่งไปประมาณนี้ครับอยู่ไหนน้อยน่าจะดักรถทันไหมเนี่ยตัดผมชายน่าสนใจป่ะไหนเนาะที่เทเราอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยโอเคครับตอนนี้ก็ถึงที่เทเรียบร้อยนะครับนี่ที่เทอ้อมได้เปล่าก็ดีอีกสิบเดียวนะครับทุกคนสิบเดียวจะมาเอารถไถมานั่งวันนี้พวกครับทำมาตัดสิบเดียวนั่นไปโน่นเลยตรงนี้เท่าไหร่นะ10 เที่ยวเหรอมองนี้จักเที่ยว3มาเหลือกี่3 เดียวแล้วบานนี้ที่อยู่ข้างนอกอีก4 เดียวข้างนอก4 เดียวแล้วก็เจ้านี่10เจ้านั่นไปวัดวัฒนมาไปยืนหินยังไงเนาะเนี่ยวัฒนมาแต่ว่าเพิ่นก็ว่าจะน้อยก่อนเดียวกับไปประดูนดอกไปช่วงนี้ไปวัดก่อนเพิ่นว่าอยู่อันนี้เดี๋ยวจะไปได้ยกนอก4 เดียวเจ้าเรียกว่าแหวไปไฮเดอร์เดียวที่สุดยิงเขาเจเพื่อนแบบว่าที่เทมันมองละสีมองละหาไปไปที่เทน่าจะแบบกระเจาะกระแจะคือเทมองละสีมองละหาเนี่ยได้เที่ยวเนี่ย
บอีกนะตรงไหนต่อไปทางไหนตา ไปทางไหน มันยังจะบอกว่าไปทางไหนแต่ว่าในซอยนี่ก็มีอีก10 เที่ยว ซอยนี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะออกไปดักเองดอก อ๋อไปดักผม ไป ค ดั รับ กอยู่แลนมาหม่องเก่านั่นแหละเดี๋ยวจะยืนอยู่แถวนี่เบิ้งรถสังเกตเบิ้งรถ3 ล้อ อ๋อ3 ล้อนะโอเคครับครับ ต่อไปก็คิวรถสรครับ โอเคครับตอนนี้กลับแล้วนะครับ ผมลองวิ่งแล้วได้เกียร์5ครับตรงเส้นนี้เกียร์5ก็แบบนะในกรุ๊ปเลยนะโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจบคลิปแค่นี้นะครับเนื่องจากว่าตาตุงโทรมาครับขัดจังหวะจริงๆบ๊ายบายครับฮะ ลูกมันตราเลยเข้าดินตัวเลย เลยเขาดินโม ใช่ตัวใช่ ยายเนาะนุ่งโมท้ายเลย ด้วย โมวะ เวียนเลยตู้บ้านขนาด โมคังตานีเดี๋ยวนะ เพราะตู้ไอ้เสารุ่นหรือบ้านรุ่น เดเมนตุขนอเต ตู้ขนาดปะ ฮะ เตะตู้เลยพนมดินตู้ขนาดติด โมคังตานีค่ะโมคังประสาท ปราสาท ว่าตู้โฟลนาว่าอธิบายรำได้เยอะ จับ GPS หมดเลย บ้านโคกกลาง บ้านโคกกลาง บ้าน อันนี้ต้องอะไร ต่อเลยเด้อเฮ้ย แต่ใจตู้ โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละโอ้น้ำมันก็จะหมดแล้วครับนั่นบ๊ายบายครับสวัสดีครับ